วิธีการแท็กเพื่อนใน IG ให้ชื่อนะครับมันขึ้นคู่กันแบบนี้สามารถทำได้ง่ายๆนะครับเรามาดูขั้นตอนกันเลยขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่ IG ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับก็สามารถโพสต์ตามปกติได้เลยนะครับก็อาจจะโพสต์รูปที่มีเรากับเพื่อนเนาะจากตรงนี้นะครับเอารูปนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะเมื่อเลือกรูปได้แล้วนะครับให้กดถัดไปตรงนี้เลยกดถัดไปถ้าเกิดมันขึ้นหน้าแบบนี้เพื่อนๆก็มากดแท็กผู้คนตรงนี้เลยต่อไปนะครับให้เพื่อนๆมากดเชิญผู้มีส่วนร่วมตรงนี้นะครับและในหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆมากดค้นหาผู้ใช้ตรงนี้และพิมพ์ชื่อเพื่อนที่เพื่อนๆต้องการจะแท็กให้มันขึ้นชื่อคู่กันใน IG ได้เลยโอเคครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็กดเลือกเพื่อนได้เลยครับจากนั้นนะครับมันจะมีแท็กตรงนี้ขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนปรับในรูปแบบที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับเมื่อปรับเสร็จแล้วนะครับให้มากดเครื่องหมายเช็คถูกตรงนี้เลยต่อไปนะครับเพื่อนๆก็มาใส่แคปชั่นให้เรียบร้อยนะครับโอเคเพื่อนๆนะครับสามารถใส่แคปชั่นได้ตามใจชอบเลยนะครับเมื่อใส่แคปชั่นเสร็จแล้วนะครับตรงแท็กผู้คนตรงนี้ถ้ามันขึ้นชื่อ IG ของเพื่อนที่เราต้องการลงชื่อคู่กันแล้วให้เพื่อนๆนะครับมากดเครื่องหมายเช็คถูกตรงนี้เลยโอเคครับจากนั้นนะครับรูปที่เราโพสต์ไปมันจะแสดงผลเป็นชื่อของเราเพียง1ชื่อก่อนนะครับจนกว่าที่เพื่อนของเรานะครับจะไปกดรับการแท็กมันก็จะขึ้นชื่อคู่กันใน IG นะครับสมมติว่าถ้าเพื่อนของเรานะครับจะกดแท็กมันจะเป็นแบบนี้มันจะมีสถานะขึ้นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปเลยเป็นการกดการแจ้งเตือนทางด้านบนแล้วกันเนาะนี่นะครับ IG นะครับมันจะแจ้งเตือนว่ามีเพื่อนนะครับได้แท็กเราในโพสต์แบบนี้เมื่อคนที่เราแท็กไปนะครับกดไปที่ตรงนี้มันก็จะขึ้นในหน้าของรูปภาพที่โดนแท็กไปเนาะและเมื่อเขานะครับมากดตรวจสอบตรงนี้จากนั้นนะครับถ้าเกิดเขากดยอมรับต่อมันก็จะขึ้นชื่อคู่กันและรูปภาพใน IG ที่ได้แท็กไปมันก็จะขึ้นชื่อคู่กันแบบนี้อีกทั้งนะครับรูปภาพที่เราได้โพสต์ไปมันก็จะไปอยู่ในหน้าบัญชีเพื่อน IG ที่เราแท็กไปอีกด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะใส่ชื่อคู่กันใน IG หรือว่าแท็ก IG ให้กันเนาะก็สามารถใช้วิธีนี้นะครับไปทำแบบง่ายๆได้เลยก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ